ผมก็พยายามบอกกับตัวเองมาตลอดว่าอย่าปล่อยให้สิ่งที่เราจะคิดว่าเราทำได้ในตอนนี้แล้วอนาคตเรามองย้อนกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเราเสียดายที่ไม่ได้ทำก็คือถ้าเราคิดว่าสิ่งไหนเราทำได้หรือมีโอกาสเข้ามาก็ทำมันซะเลยจะได้ไม่รู้สึกเสียดายทีหลังผมก็เชื่อว่าคนเราถ้าตั้งใจจะทำอะไรมันถ้าเราอยู่กับมันมากพอทักษะมันน่าจะฝึกกันได้ผมเชื่อว่าทุกอย่างที่เราต้องการว่าเป้าหมายในชีวิตของเราสักวันเราจะหาทางเดินไปหามันจนเจอขอแค่เรามีภาพของมันแค่นั้นผมก็ยังเชื่อสิ่งนั้นอยู่สวัสดีครับผมเพิร์ลสัจกรครับพี่พิมพลครับพวกเรานักแสดงจากละครเรื่องสลักรักในแสงจันทร์ครับสำหรับผมก็คนรู้จักเยอะขึ้นเนาะแบบใน IG ใน TikTok อะไรเงี้ยก็คนเริ่มมาติดตามเยอะขึ้นเริ่มมาแบบพูดคุยกันเยอะขึ้นมาคอมเมนต์อะไรเยอะขึ้นแล้วก็ด้านการทำงานก็ได้อะไรใหม่ๆเยอะขึ้นเรียนรู้สิ่งต่างๆเยอะขึ้นพบเจอสื่อมากขึ้นผมก็คล้ายๆกันครับหลักๆคงเป็นการเจอคนมากขึ้นเจอคนใหม่ๆในชีวิตเยอะขึ้นแล้วก็แบบต้อง productive มากขึ้นอะไรเงี้ยในการ interact กับแต่ละคนรวมถึงแบบแฟนๆละครด้วยต้องพยายามเข้าไปอัปเดตในโซเชียลให้มากขึ้นเล่นโซเชียลมากขึ้นใช่ก็เปลี่ยนไปประมาณหนึ่งรูทีนชีวิตจากปกติต้องไปสอนเทนนิสอันนี้ก็อาจจะสอนน้อยลงแล้วก็จัดสรรเวลาที่จะมาทำงานมาโปรโมทมาออกสื่อมาเรียนทักษะอื่นๆเพิ่มมากขึ้นรู้สึกท้าทายที่จะได้ทำสิ่งใหม่ๆแล้วเจอคนใหม่ๆก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตเนาะที่ได้เรียนรู้แล้วก็จะได้พัฒนาตัวเองต่อไปชีวิตเด็กๆที่จริงก็เป็นเด็กๆที่เป็นนักกีฬาปกติคนหนึ่งที่เลิกเรียนวันธรรมดาเลิกเรียน 4 โมงก็ไปซ้อมกีฬาเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนไม่มีแข่งก็ซ้อมกีฬาทั้งวันทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์โตที่พังงาครับเป็นคนพังงาคนใต้ครับทุกวันนี้พ่อแม่ก็ยังอยู่ที่พังงามีพี่สาว1 คนครับแล้วผมเป็นน้องชายอยู่บ้านปกติอันนี้วัยเด็กเลยเนาะก็ไปโรงเรียนปกติกลับมาจากโรงเรียนก็เล่นแถวบ้านปั่นจักรยานเล่นตามธรรมชาติตามทุ่งนู่นนี่นั่นปกติเหมือนเด็กทั่วไปจับปลาเล่นชอบผมไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตผมโดนตีกรอบมาเลยสักเท่าไหร่แค่เราต้องแค่เขาอยากให้เราเป็นคนดีแหละใช่พ่อแม่กับยายก็สอนแค่ว่าขอให้เป็นคนดีของสังคมเป็นที่รักของสังคมแค่นั้นเลยที่ผมจำใจความได้ที่เขาสอนมาที่เขาต้องการจากเราแต่พอเริ่มเป็นนักกีฬาอันนี้พ่อเริ่มวางเป้าให้ว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะครับตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบแต่พอพ่อให้ไปเริ่มเรียนนะครับเราก็รู้สึกว่าชอบเราได้เจอเพื่อนได้อีกสังคมหนึ่งก็จะไปเรื่อยๆได้ไปแข่งไปนู่นไปนี่ซึ่งมันก็ทำได้ดีก็เลยเป็นไปเรื่อยๆก็มาแข่งไปเรื่อยๆเอาจริงๆตอนที่เป็นนักกีฬาอยู่ก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตหนึ่งต้องมาทำอะไรแบบนี้ต้องมาเป็นแบบเนี้ยไม่ได้เคยฝันไว้ด้วยแต่ชอบดูหนังนะตอนเด็กๆคือชอบดูหนังอินดูหนังรู้สึกสนุกแต่ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องไปอยู่ในหน้าจออะไรเงี้ยแต่ตอนเด็กๆชอบสัตว์เนี่ยชอบหมาชอบแมวอะไรเงี้ยก็ฝันอยากจะเป็นคือตอนนั้นเราไม่รู้หรอกวิธีการทำงานมันเป็นยังไงแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นสัตวแพทย์เพราะว่ามันจะได้อยู่กับหมากับแมว
โตมาหน่อยก็รู้สึกอยากเป็นตำรวจอยากเป็นทหารอยากเป็นพยาบาลนู่นนี่นั่นเป็นหมออะไรเงี้ยครับตอนนี้มันเป็นความฝันที่มองเห็นชีวิตตอนที่รู้สึกว่า successful มากกว่าว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหนแต่ว่าไม่ได้ฝันถึงขั้นที่เหมือนตอนวัยเด็กละที่มันเพ้อไปเรื่อยๆอันนี้เหมือนฝันแล้วตั้งเป้ามากกว่า ชีวิตพีคก็ผมว่าผมก็เป็นเด็กปกติทั่วไปครับที่ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไร ผมรู้สึกว่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็น้องชายคนหนึ่ง พี่สาวพี่น้อง ผมเป็นคนกลางกับพี่สาวห่างกัน 2 ปีครับกับน้องชายห่างกัน 5 ปี ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับมีกรอบครับ แต่ว่า ผมว่าทุกๆคนก็อยากจะเรียนให้เก่ง เรียนให้ได้เกรดดีๆอะไรครับแบบสมมุติว่าได้เกรดน้อยคุณแม่อาจจะถามบ้างว่าเอ้ยทำไมถึงได้น้อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการกดดันแบบสุดๆว่าเฮ้ยจะต้องได้ท็อปทุกวิชาหรือว่าจะต้องเรียนอะไรเลยครับทุกคนมีความใฝ่เรียนในตัวประมาณหนึ่ง ไม่ดีนะไม่เหมือนผม อยากเป็นวิศวกรครับ เพราะว่าคุณพ่อเป็นวิศวกร สุดท้ายก็เรียนวิศวะครับ แต่ว่าเข้าวงการตั้งแต่ม .4 มันก็จะมีเบนเข็มบ้าง คือมันจะเป็นคำถามที่ผู้ใหญ่หลายๆคนถามเด็กๆนะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองชอบอะไรก็เลยวิศวกรแล้วกัน หลังจากนั้นพอเราได้เป้าว่าเราจะเป็นวิศวกรแล้วเราต้องสอบเข้าวิศวะ ผมก็เริ่มต้องทำตัวเองให้ชอบในวิทยาศาสตร์มากขึ้น ทำยังไงก่อนทำตัวเองชอบ คือผมรู้สึกว่าบางทีถ้าเราอยู่กับมันโดยที่เราไม่ชอบมันจะยิ่งไปไม่ได้เห็นปะฉะนั้นแล้วโอเคมันจะยากสักแค่ไหนฟิสิกส์งั้นลองทำโจทย์ดู แล้วก็หาความสนุกในมันแบบเฮ้ยพอทำได้แล้วมันก็สนุกดีนี่งั้นขอแบบต่อไปที่มันยากกว่าอะไรเงี้ยครับที่จริงตั้งแต่เข้าวงการตอนสมัยอายุ16ผมก็มีความคิดที่เปลี่ยนไปบ้างว่าเฮ้ยหรือเราจะเรียนนิเทศดีหรือว่าจะมาทางนี้เต็มตัวเลยว่าเรามาทำงานเบื้องหลังบ้างอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายดันปรากฏติดวิศวะก่อนก็เลยแบบคิดอีกรอบหนึ่งลองเรียนดูแล้วกันไลฟ์สไตล์ครับผมติดบ้านนะผมเป็นคนค่อนข้างจะอยากจะอยู่ในเซฟโซนตัวเองแล้วก็ชอบดูหนังมากก็จะพยายามหาหนังใหม่ๆดูเรื่อยๆแล้วก็อยู่บ้านสงบนอนกลางวันบ้างกินข้าวอร่อยแล้วก็ จิบชาไหม ชาถ้ามีให้จิบก็จิบ แล้วก็คือถ้าเพื่อนชวนไปไหนก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแต่ว่าผมเป็น family man ชอบอยู่ครอบครัวผมก็ค่อนข้าง introvert นะแต่ว่าบางทีไอ้ความ introvert นี้มันไม่ค่อยเวิร์กกับวงการเท่าไหร่กับการที่ต้องเจอคนเยอะๆก็จะมีสวิตช์บ้างแบบโอเคโหมดทำงานก็ผมสามารถคุยได้กับทุกคนแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราพักผ่อนเนี่ยเราก็จะโอเคขอนั่งสงบในมุมตัวเองดีกว่านะครับ รู้จักคนเยอะอย่างนี้ อาจจะเพราะว่าผมชอบสังสรรค์ด้วยคือเพื่อนชวนไปไหนก็ไม่ค่อยปฏิเสธ แต่ว่าหลังๆมาเนี้ยเริ่มน้อยลงแหละเพราะว่าอาจจะโตขึ้นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ว่าไลฟ์สไตล์ก็คือผมชอบออกกำลังกายชอบสังสรรค์ปาร์ตี้ชอบแต่มันก็มีโมเมนต์บางโมเมนต์ที่แบบเราสมมุติว่า1 อาทิตย์มันจะมี1 วันที่เรารู้สึกว่าโอเควันนี้เราอยากอยู่บ้านอยากจะเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็ดูทีวียาวๆนอนนานๆอะไรเงี้ยฮะ แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์แต่อารมณ์ส่วนใหญ่จะชอบเฮฮาปาร์ตี้มากกว่า คือผมไปแข่งเทนนิสแหละมันก็เริ่มจากแข่งเทนนิสแหละแล้วมีพี่นักแสดงคนหนึ่งเขาก็มาถามว่าแบบอยากเป็นนักแสดงไหมอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แต่เขาก็ขอคอนแทคคุยกับพ่อแม่ไว้อะไรเงี้ยครับเราก็ยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่จนเวลามันผ่านไปเรื่อยๆจนเราเริ่มเลิกจากกีฬาเราเริ่มเลิกเล่น
แต่พี่เขาก็ยังติดต่อคุยกันอยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องกันเจอกันอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยบอกงั้นลองมาดูมาเดี๋ยวส่งไปเรียนการแสดงดูอะไรเงี้ยครับก็ไปเรียนแล้วก็นั่นแหละฮะที่โรงเรียนเขาก็เหมือนแนะนำกันในไลน์กลุ่มว่ามาช่องวันมีรายการ The Next One ก็ลองมาดูก็มาก็เลยได้มีโอกาสเข้ารอบ เข้าวงการเหรอครับตอนนั้นก็มีเหมือนพี่ผู้กำกับครับเขาทักมาผ่านโซเชียลนี่แหละทักมาว่าสนใจมาคุยกันไหมแบบมีซีรีส์จะให้เล่น ซึ่งผมไม่สนใจผมก็ไม่ได้มองภาพตัวเองว่าจะเป็นนักแสดงหลายๆคนเรียกว่าดาราอะไรเงี้ยผมไม่มองภาพตัวเองอย่างนั้นเลยก็เลยปฏิเสธเขาไปครับหลังจากนั้นเขาก็ทักผ่านเพื่อนอีกคนหนึ่งมาให้ชวนกันมาแคสด้วยกันอย่างเงี้ยเพื่อนก็ตื้อมาเป็นเพื่อนหน่อยก็เลยได้มาคุยกับผู้กำกับแล้วก็ได้เล่นคือแรกๆที่เข้ามาผมรู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับตรงนี้เลยแรกๆอ่ะจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราไม่เหมาะเลยหรือเราเหมาะกับการเป็นนักกีฬาอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยรู้สึกมีความแบบไม่แน่ใจอะไรบางอย่างว่าเราจะทำได้ดีไหมเราจะทำได้ไหมเพราะแต่ละอย่างมันดูยากไปหมดสำหรับเราต้องมาแสดงอารมณ์ต้องมาปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมันดูยากไปหมดเลยสำหรับเราตอนนั้นความที่พอเราเจอแบบนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันยากแต่เราก็ไม่ได้เลิกเราก็ทำมันไปเรื่อยๆทั้งที่มันยากนั่นแหละจนวันหนึ่งมันก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้นี่มันก็คนเรามันก็พัฒนาแล้วมันก็เปลี่ยนความคิดเราไปเรื่อยพอเราทำได้เราก็ยิ่งรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองชอบอยากทำได้อีกมันก็ไปเรื่อยๆเหมือนผมพยายามจะตั้งเป้ากับตัวเองว่าเราต้องเลิกขี้อายเพราะตอนเด็กขี้อายมากแบบต้องถ้าเราจะมาทำการแสดงในห้องเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยจะมาขี้อายอย่างนี้มันไม่ได้อะแบบยังไงเหมือนโยนตัวเองลงมาแล้วก็ต้องไปต่อให้ได้ก็จะเสริมสร้างความมั่นใจขึ้นด้วยตัวเองเลยครับแต่ว่าที่บ้านก็จะตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยพี่ขี้อายมากจะเล่นได้หรออะไรเงี้ยสุดท้ายก็อยากทำให้มันดีก่อนเริ่มจากความตั้งใจอยากให้ตัวเองเล่นได้ดีจนมันก็พัฒนามาเรื่อยๆตอนแรกอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราต้องการจะเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาสัมผัสมันแล้วมาเจอบรรยากาศแล้วพอเราเริ่มทำมันได้อาจจะยังไม่ดีมากหรอกแต่ทำมันได้แล้วเราก็อยากจะพัฒนามันมากขึ้นจนมันเริ่มจากอย่างนี้จนกลายเป็นแพชชั่นสิ่งที่เราชอบมากขึ้นเลยครับจนตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นแพชชั่นของผมแล้วชอบมันแล้วมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจนะทุกคนต้องเข้าใจว่าเราทำงานเป็นนักแสดงซึ่งการแสดงก็คือต้องมีคนดูแล้วคนดูเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับนักแสดงอะไรเงี้ยเราจะทำอะไรทุกแอคชั่นของเรามันมีความหมายไปหมดอะไรเงี้ยครับไม่ว่าอาจจะเป็นน้องๆหรือใครที่กำลังดูเราอยู่เขาอาจจะบางคนอาจจะมีเราเป็นไอดอลหรือบางคนอาจจะกำลังทำตามเราอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าการแสดงออกของเรามันสำคัญมากต่อสาธารณะฉะนั้นก็ต้องพยายามจะทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี เอาจริงๆสำหรับผมยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นมากสักเท่าไหร่เพราะด้วยว่าเรายังแบบยังใหม่อยู่ด้วยแต่ก็ถ้าพูดในตรงนี้ก็รู้สึกว่าผมก็ยังเป็นตัวเองอยู่แล้วก็รู้สึกว่าก็เราก็ทำอะไรก็รู้สึกว่าทำอะไรที่ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ถูกก็คิดว่าทุกคนจะโอเคไม่เลยครับ ไม่เคยครับก็เจอกันวันออดิชั่นเลยใช่ครับคือผมแบบยังไม่ได้ทันได้เซ็นด้วยซ้ำผมมาออดิชั่นแล้วใช่ก็คือมาออดิชั่นในฐานะเด็กที่ไม่ใช่เด็กช่องวันนะครับเด็กนอกช่องอะไรเงี้ยผมว่าจะเป็นเจ้าบ้าน มาถึงก็ไม่รู้จักกันครับแต่ก็ทักทายกันปกติว่าต้องเล่นด้วยกันต้องออดิชั่นพร้อมกันเขาก็ดูนิ่งๆนะครับแต่ก็ดูผมรู้สึกว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตน humble หน่อยแบบอาจจะไม่ได้แบบ
ขี้เก๊กนั่งตึงๆเลยครับแต่ก็นั่งเงียบๆเฉยๆแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเข้ามาทักเขาผมก็ถึงรู้ว่าเขาเป็นนักกีฬาเล่นเทนนิสอะไรเงี้ยแค่นั้น ก็เจอครั้งแรกที่เจอกันก็ทักทายกัน แล้วก็ต่างคนต่างนั่ง อ่านบทไป ผมว่าไม่ได้สังเกตอะไรเขามากที่จริงผมก็แค่มีตื่นเต้นด้วยที่วันนั้นได้มาออดิชั่นแล้วก็ตื่นเต้นกับการออดิชั่นด้วย แล้วก็กับใครก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้รู้จัก ที่จริงวันนั้นยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาก ยังไม่ได้สังเกตการอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่แค่เห็นว่าอ๋อคนนี้แหละที่จะเล่นด้วย ความรู้สึกผมก็มีความตื่นเต้นด้วย เพราะว่ามันก็เป็นการออดิชั่นตื่นเต้นทุกครั้งที่ออดิชั่นแล้วก็พยายามรู้สึกตามที่ตัวละครรู้สึกนั่นแหละครับในซีนนั้นๆผมก็รู้สึกว่าคือผมเล่นอะไรไปเหมือนผมเล่นอะไรก็ได้อะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องห้ามทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแบบความรู้สึกมันคือทำอะไรก็ได้อย่างนั้นมากกว่าเพราะรู้สึกว่าเขาก็รับหมดก็คุยกันเยอะขึ้นเวิร์กช็อปได้เวิร์กช็อปกันมากขึ้นคุยกันเยอะขึ้นเห็นมุมมองความคิดของแต่ละคนมากขึ้นพอเห็นมุมมองมากขึ้นคือผมอาจจะเป็นคนที่แบบชอบพินิจพิจารณาคนแบบคนมีความคิดแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นแบบนี้เราจะรู้คร่าวๆประมาณหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเขามีมุมมองอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายๆกันก็เลยรู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่องคุยแล้วมันสนุกผมว่าแบบพอมันไปต่อได้ตอนแรกอาจจะเริ่มที่มาทำงานด้วยกันใช่ไหมครับมาเวิร์กช็อปด้วยกันแต่ระหว่างนั้นน่ะระหว่างพักหรือว่าระหว่างกินข้าวอะไรเงี้ยมันต้องคุยกันอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยแบบโอเคเป็นคนยังไงค่อยๆคุยกันพอจบเรื่องนึงมันไปต่อได้เรื่อยๆมันก็เลยแบบกลายเป็นพอคุยแล้วมันถูกคอมันไปทางเดียวกันมันก็แบบคุยได้เรื่อยๆมันก็แบบรู้สึกว่ามาแล้วเจอเพื่อนคนหนึ่งที่คุยสนุกอะไรเงี้ยครับไม่นะครับรู้ไหมไม่รู้สึกว่ามีกำแพงผมว่ามันเป็นข้อดีมากเลยที่คนที่เราต้องเป็นพาร์ทเนอร์ด้วยหรือคนที่ต้องทำงานร่วมกันเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่คืออะไรมันคือการทำความรู้จักกันแล้วก็เราต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ยิ่งเปิดใจให้กันได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้การทำงานของเราหรือว่าการที่ได้มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันดีซึ่งดีมากผมว่ามันเบลนไปเรื่อยๆเนาะแบบวันนี้อาจจะคุยกันถึงแค่นี้อีกวันหนึ่งมันเพิ่มขึ้นละอีกวันหนึ่งมันเพิ่มกันจนมันรู้ตัวอีกทีคือแบบสามารถถามได้ทุกเรื่องละอะไรเงี้ยครับก็ผมรู้สึกว่าแบบสมมุติว่าอันที่ทำให้สนิทกันเร็วคือสมมุติว่าเขาแนะนำหนังมาหรือผมถามเขาว่ามีหนังเรื่องไหนน่าดูอะไรเงี้ยเขาแนะนำมาปุ๊บแล้วคือผมก็กลับไปดูวันนั้นเลยผมเป็นพวกที่ถ้าแบบหนังอยากดูก็คือผมก็จะดูเลยแล้วผมก็ดูทีเดียวจบอะไรเงี้ยพอผมดูจบปุ๊บผมก็มาบอกเขาว่าผมดูจบละแล้วทีนี้เราก็มาเล่ากันมาคุยกันพอยิ่งมาคุยกันมันยิ่งแบบได้อรรถรสมากขึ้นมันยิ่งแบบใส่อารมณ์กันมากขึ้นเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้สนิทกันเร็วขึ้นแบบอยู่ด้วยกันแล้วอาจจะเข้าใจว่าอีกคนเนเจอร์ของอีกคนหนึ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแบบเพลอาจจะพอดูออกว่าวันไหนพีคอาจจะนอนน้อยมาวันไหนอาจจะเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยที่อาจจะพอดูออกว่าตอนนี้เพลรู้สึกยังไงอยู่มันเลยแบบพอคนหนึ่งเหนื่อยอีกคนหนึ่งซัพพอร์ตพอคนหนึ่งแฮปปี้อีกคนหนึ่งเสริมอะไรเงี้ยครับมันก็เลยไปด้วยกันได้มีนะครับอาจจะเป็นช่วงที่เริ่มเลิกจากนักกีฬาก่อนก็ได้คือที่จริงความฝันของผมตอนเป็นนักกีฬาก็คือเราอยากเล่นเป็นนักกีฬาอาชีพระดับโลกอะไรอย่างนี้เลยแต่พอมันไปไม่ถึงเนี่ยด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างด้วยหลายๆอย่างเนาะในวงการกีฬามันก็ทำให้เรารู้สึกอันนั้นเราก็ผิดหวังประมาณนึงแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ทำให้ครอบครัวพ่อแม่ผิดหวังอันนั้นมันก็จะเป็นอะไรในใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ตอนนั้นไม่รู้เลยซ้ำว่าจัดการยังไงก็แค่พยายามปกติกับมันพยายามทำเหมือนมันเป็นปกติอะไรเงี้ยครับ
จนโตมาขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ได้รู้ว่าแบบที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องปกติที่เราผิดหวังอะไรอย่างนั้นนะแต่แค่เราไม่เลือกที่จะแสดงมันออกมาแค่นั้นเองมันก็เลยถ้าวันนั้นผมแสดงมันออกมาผมอาจจะรู้สึกดีกว่านี้ก็เลยอาจจะเป็นคนไม่กล้าคาดหวังอะไรเยอะมากจนถึงทุกวันนี้แต่พอได้มาเริ่มเล่นละครเรื่องเนี้ยผมก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับพี่บอยเนาะก่อนที่จะได้รับบทเรื่องเนี้ยเขาก็ถามเรื่องอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกถ้าเราจะเป็นนักแสดงเราต้องคาดหวังถ้าผิดหวังก็ผิดหวังเต็มๆมันจะได้ตัวละครจะได้ไปได้ไกลอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีที่ได้เข้าใจอะไรอันนี้เรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ผมก็เสียน้ำตานะแต่ก็ไม่ได้ไปเสียน้ำตากับใครอะไรสักเท่าไหร่ผมไม่ได้ระบายไม่ได้คุยกับใครเลยแต่เหมือนก็จัดการตัวเองผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมจัดการยังไงเอาจริงๆแล้วแค่ลืมมันไปเลยทำเหมือนก็เจอเรื่องใหม่ก็ไปเอาเรื่องใหม่เข้ามาในหัวแทนอะไรเงี้ยครับต่อไปนี้ถ้าเจออะไรในชีวิตผมรู้สึกว่าเราไม่ควรเก็บไว้คนเดียวก็เคยมีช่วงหนึ่งกับการทำงานในวงการบันเทิงนี่แหละที่ผมรู้สึก struggle กับการแสดงความรู้สึกตัวเองออกมาคล้ายๆกับเพร์ลเหมือนกันผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเหมือนกันจนพอเก็บไปเรื่อยๆเลยครับบางทีมันกระทบกับการแสดงสมมติว่ามีคนถามว่าเราเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยผมสามารถตอบได้อย่างออโต้เลยว่าผมไม่เหนื่อยทั้งที่ผมไม่ได้ถามตัวเองก่อนด้วยซ้ำว่าที่จริงเหนื่อยหรือเปล่าความจริงอาจจะเหนื่อยมากเลยด้วยซ้ำแต่แค่ไม่ได้พูดออกมาไม่ได้ express มันออกมาแล้วก็รู้สึกไม่ได้อยากร้องไห้กับเรื่องอะไรถ้ามันในชีวิตที่เกิดขึ้นอะไรครับจนวันหนึ่งมันกระทบกับการแสดงของเราเพราะว่าการแสดงมันคือการ express ออกมาใช่ไหมครับยังโชคดีที่มีครูสอนการแสดงเขามาเตือนว่าแบบเฮ้ยมันอยู่แบบนี้ไม่ได้นะไม่งั้นจะไม่ได้ก้าวไปไหนเลยกับการแสดงอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบไม่ได้จริงว่ะงั้นต้อง honest กับตัวเองให้มากขึ้นต้องซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อยว่ารู้สึกอะไรอยู่โอเคเหนื่อยก็ไม่เห็นเป็นไรหรือว่าวันนี้เราทำผิดก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรเงี้ยก็เลยหลังจากนั้นก็ปลดล็อกมาได้แต่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับผมอยากได้รางวัลนะอยากได้รางวัลทางการแสดงหลายๆรางวัลเลยแหละอยากได้เยอะๆแล้วก็อยากมีโอกาสที่จะได้ออกไปแสดงต่างประเทศบ้างอะไรครับหรือว่าได้ผลงานที่หลากหลายขึ้นได้ทำอะไรที่ challenge ตัวเองขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าทุกวันนี้สิ่งที่เรากำลังทำหรือพวกเรากำลังทำมันก็กำลัง drive ไปสู่สิ่งนั้นก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ก็อยากทำเพลงเหมือนกันครับอยากจะทำวงดนตรีกับน้องชายเพราะว่าน้องชายผมก็เล่นดนตรีเหมือนกันผมก็เขียนเพลงไว้เยอะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ปล่อยอะไรเงี้ยชอบพอพูดถึงรางวัลผมก็อยากได้เหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันน่าจะรู้สึกดีที่สักครั้งหนึ่งมีคนยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพเราที่เราแสดงออกไปแต่ด้านการแสดงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วผมสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆจนเท่าที่เขายังให้เล่นอ่ะแต่บทบาทมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนั้นผมไม่ติดอยู่ละแค่รู้สึกว่ามันยังมีแพชชั่นกับการแสดงอยู่มันยังสนุกที่ได้อ่านบทแล้วเอาบทนี้ลงไปเล่นในแบบของเราได้ลองเป็นตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเราเองเงี้ยมันยังรู้สึกท้าทายอยู่ตลอดส่วนอย่างอื่นที่อยากทำในวงการอยากเป็นผู้กำกับผมชวนเขาหลายทีแล้วไปเล่นหนังไว้สลักรักในแสงจันทร์เหรอครับก็เป็นชื่อที่ผมว่าดูพีเรียดนะ มีคำว่าสลักอะไรเงี้ยแล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ในนั้นสลักรักในแสงจันทร์ได้ยินครั้งแรกเรียกกันยังไม่ค่อยถูกเลยครับสลักรักในใต้แสงจันทร์สลักรักเงาจันทร์หรืออะไรรู้สึก
ว่ามันมีความโรแมนติกพอมีแสงจันทร์มันก็โรแมนติกแหละอันนี้สลักรักไว้ในแสงจันทร์แล้วความหมายนี่มันคืออะไรนะ ก็มีแค่พระจันทร์ที่เห็นรักของเราหรือเปล่าสลักมันลงไปในนั้น เป็นความลับ ใช่ตอนแรกที่ได้ยินคือพยายามหาความหมายของสิ่งเนี้ยว่ามันคืออะไรนะ เจ้าแสนแก้วครับ เจ้าแสนแก้วนี่ก็เป็นคนที่ผมว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็รู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนโยนเซนซิทีฟแล้วก็ผมว่าเปราะบางนะผมว่าเขามีความเหมือนผมนะ มันก็ต้องมีความเป็นตัวเองใส่เข้าไปด้วยแหละที่ผมใส่เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่มีทางเป็นเจ้าแสนแก้ว 100%มันจะมีความเบลนความเป็นพีคเข้ามาด้วย เบสออนมันก็เบสออนมา ใช่เบสออนตัวพีคอยู่แล้วอย่างเช่นความเซนซิทีฟที่เกิดขึ้นที่แสนแก้วต้องเจอกับปมปัญหามากมายในเรื่องอะไรเงี้ยโอ้ถ้าเป็นพีคอะเผลอๆจะรับไม่ไหวกว่าแสนแก้วอีกอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักมากแต่แสนแก้วเนี่ยเซนซิทีฟแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาเป็นเจ้าใช่ไหมครับเขาต้องมีหน้ากากอันหนึ่งที่เป็นภาพลักษณ์ของตระกูลของตัวเอง ที่จะไม่สามารถแสดงความรู้สึกให้ใครเห็นได้มันก็เลยหลายมิติมากขึ้นกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยบทหรือว่าฉากต่างๆมันค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วก็คอนฟ lict มันเยอะมากฉะนั้นการแบบทำ memory recall เนี่ยมันสำคัญมากก็เลยต้องมีภาพเยอะๆมันจะไปยากตรงการถ่ายทอดอารมณ์ออกมานั่นแหละผ่านปมตัวละครผมรู้สึกสงสารเจ้าแสนแก้วนะอยากให้เขาได้เป็นตัวเองให้ได้เยอะกว่านี้ในเรื่องนี้อยากเห็นรอยยิ้มของแสนแก้วเยอะกว่านี้แล้วก็โอเคผมเล่นจนจบแล้วนะผมเล่นจนปิดกล้องจบเรื่องแล้วผมรู้สึกภูมิใจภูมิใจกับตัวเองแล้วก็กับแสนแก้วด้วยศาสินเป็นยังไงนะหรือ ศาสินเขาเป็นนักดนตรีเป็นนักไวโอลินที่ทำงานอยู่ในไนท์คลับของคุณราชวดีก็เล่นดนตรีใช้ชีวิตกลางคืนกลางวันเนี่ยสิ่งที่เขาทำที่จริงก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ดูแลน้องสาวในความรู้สึกของเขาคือเขามีหน้าที่ดูแลน้องสาวคนนี้ให้ปลอดภัยตลอดเวลาก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกันมานิดหนึ่งแต่เขาเป็นคนที่ไม่ได้แคร์สิ่งอื่นนอกจากที่พูดมาว่าเขาแคร์น้องปิ่นก็เขาเลยรู้สึกว่าแล้วสิ่งอื่นเขาจะต้องแคร์ทำไมในเมื่อชีวิตเขาก็มิชชั่นก็คือสิ่งเนี้ยเขาเป็นคนที่ฉลาดที่จริงมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็แต่แค่ไม่เอาเรื่องพวกนั้นอะมาใส่ใจก็เลยดูเป็นคนที่แบบไม่สนโลกไม่แคร์อะไรสักเท่าไหร่ที่จริงตอนแรกอะผมคิดว่ามันห่างเพราะด้วยวิธีการสื่อสารอารมณ์มากกว่าการสื่อสารอารมณ์ของศาสินก็คือเขาไม่ได้มีอะไรที่ต้องเก็บไว้เลยเขารู้สึกอะไรเขาก็พูดเขารู้สึกอะไรเขาก็แสดงมันออกมาได้โดยที่เขาไม่แคร์อะไรแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าโมโนโทนมั่นคงก็คือแบบไม่ได้มีอารมณ์หวือหวาแบบศาสินตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่าเราจะเล่นยังไงให้มันออกมาดูดีแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้แบบที่ศาสินควรเป็นแต่พอเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆหากันไปเรื่อยๆพอมันเจอช่องที่เป็นศาสินแล้วครับก็รู้สึกว่าตัวละครนี้สนุกที่จริงแล้วเขามีอะไรให้ทำได้เยอะแยะมากมายเลยเราแค่อย่าไปตีกรอบเขาแค่นั้นเองมันเป็นเรื่องราวของตระกูลเจ้าตระกูลหนึ่งที่มาจากทางเหนือเนาะบ้านเมืองเนี่ยกำลังจะถูกยึดทรัพย์สินก็เลยต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงที่ไทยที่เจ้าพ่อเนี่ยเตรียมไว้ให้ก็คือน้องสาวผมก็คือน้องปิ่นซึ่งเจ้าแสนแก้วเนี่ยก็ไม่อยากแต่งก็เลยต้อง
มาที่ไทยแล้วก็พยายามจะหาวิธีหลีกเลี่ยงการแต่งงานแต่ในระหว่างนั้นก็ดันเกิดความรู้สึกขึ้นกับพี่ชายของคู่หมั่นเราหลังจากนั้นนี่แหละมันก็เลยเป็นคอนฟ lict ที่เกิดขึ้นในเรื่องไปพร้อมๆกับบรรยากาศการเมืองที่กำลังเข้มข้นถูกไหมฮะกับการโยกย้ายทรัพย์สมบัติหรือกับการที่ความรักของเราเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ความรักต้องห้ามที่สมัยนั้นค่านิยมอาจจะยังไม่ยอมรับอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อความรักแล้วก็เจ้าแสนแก้วจะเลือกอะไรระหว่างหน้าที่กับหัวใจก็เป็นบรรยากาศที่ตอนแรกอ่ะผมคิดว่ามันจะแบบกดดันตึงเครียดแน่เลยเพราะพี่ๆเขาเก่งมากแต่พอมาออกกองจริงๆอ่ะมันกลับเป็นบรรยากาศที่สนุกมากแบบทุกคนเฮฮาเหมือนไม่เหมือนไปทำงานสักเท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่าในความรู้สึกเวลาเราขับรถไปกองผมรู้สึกว่าผมขับรถไปกองด้วยความที่อยากไปตลอดทุกครั้งที่ไปไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้ไปทำงานไม่อยากไปเลยไม่มีเลยมีแต่แบบวันนี้อยากไปเจอพี่ๆอยากไปพูดคุยอยากไปกินข้าวอยากไปแล้วก็จะไปเล่นกับเขาในซีนวันนี้จะได้ไปเล่นกันในซีนจะได้ไปใส่กันในซีนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปแล้วก็สนุกมีความสุขแรกอาจจะมีฮะแรกคือจะแบบมีความกดดันกดดันในที่นี้หมายถึงว่าเรากลัวเราทำได้ไม่ดีแล้วพี่เขาจะต้องรอไหมพี่เขาจะต้องอะไรนู่นนี่นั่นไหมเราเกรงใจมากกว่าแต่พอหลังๆเรารู้สึกว่าเราเจอทางของเราเนี่ยเราก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นไงว่าอันนี้ได้อันนี้แหละอย่างนี้ก็เลยไม่มีความกดดันอะไรสักเท่าไหร่ก็ถ้าเล่นไม่ได้ก็แม่ตุ๊กก็รอหน่อยแล้วกัน ทุกคนไม่ปิดกั้นเลยครับแล้วทุกคนก็อยากแบบชวนพวกเราคุยมากๆแล้วมันก็ดีนะทำให้บรรยากาศในกองมันไม่ตึงเครียดเลยใช่พี่ปุ้ยเองก็ตามพี่ปุ้ยนี่คือสนุกมากเหมือนเขาได้เจอเพื่อนๆเขาหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าทุกคนแบบใส่เต็มด้วยไงทุกคนแบบไม่ค่อยมีใครแบบเล่นกันขนาดนั้นใช่แบบทุกคนแบบตั้งใจเพราะว่าบทมันยากนะพีเรียดด้วยแล้วก็บทยาวด้วยนะบทยาวเข้มข้นแบบโอ้โหมันถ้ามันเล่นสมาธิมันหลุดอ่ะแล้วพวกเราอ่ะหมายถึงว่าผมกับพีคกับเพิร์ทเนี่ยรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยเราจะต่อบทกันง่ายไงคือเราสกิปมาต่อบทต่อบทต่อกันทั้งวันอ่ะบางทีอ่ะต่อกันอยู่นั่นอ่ะจนให้มันชินเข้าปากไปเลยอ่ะใช่เพราะเราก็อยากให้ในเมื่อเขาแบบตั้งใจกันทุกคนเราก็อยากให้มันราบรื่นไปเรื่อยผมว่าโรแมนติกเลยผมว่าแต่มันเป็นโรแมนติกที่มันอาจจะต้องซ่อนนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมว่าด้วยมูดแอนโทนแล้วก็บรรยากาศของเรื่องในยุคนั้นเนอะมันมีความสวยงามอยู่แล้วตั้งแต่คอสตูมฉากรวมถึงไดอะล็อกที่เราพูดกันมันค่อนข้างจะจริงใจไดอะล็อกมันค่อนข้างจะโรแมนติกมันแบบโอ้มันเป็นบางอย่างที่พวกเราทำอ่ะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เด็กสมัยนี้ทำแล้วนะมันไม่ได้โจ่งแจ้งด้วยมันจริงใจมันจริงใจมันเหมือนกับรุ่นปู่รุ่นย่าเราจีบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกซีนนะมันเขินอยู่แล้วทั้งตัวละครทั้งตัวคนอ่ะใช่แต่ก็แรกๆก็อาจจะยากนิดนึงสำหรับพวกเราเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกๆเนาะแรกๆอาจจะนานนิดนึงแต่หลังๆเริ่มเชี่ยวชาญกันมากใช่ก็แบบเมื่อไหร่มาอ่ะมาพี่ไปวุ้ยเอาเลยไหมได้เลยหลังๆมันเร็วขึ้นจริงๆหลังๆแบบอ่ะมาอีกแล้วก็มันก็ค่อยๆง่ายขึ้นตามจำนวนครั้งที่ทำ เริ่มเชี่ยวใช่ครับผมว่ามันจะเป็นภาพที่สวยงามมากกว่าจะเป็นแบบละครเรื่องนี้มันจะเน้นไปทางความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของตัวละครที่เกิดขึ้นแล้วมันมีเหตุและผลของมันที่เราเมคเลิฟกันหรือว่าการเลิฟซีนอะไรก็ตามอ่ะเพราะว่าความรู้สึกมันพังพูมากเกินไปแล้วเกินกว่าจะแค่บอกรักกันหรือหอมแก้มกันหรือกอดกันแค่นั้นมันเลยรู้สึกว่าตัวละครสามารถทำได้แล้วก็ make sense ที่จะทำมันไม่ได้โดดขึ้นมาแล้วแบบทำไมอะไรเงี้ยมันรู้สึก
รู้สึกจริงๆ มันเลยไม่ได้รู้สึกว่าแปลกสักเท่าไหร่ ใช่มันไม่ได้ฝืนตัวละครหรืออะไรเงี้ยครับ ผมว่าเรื่องนี้มันสื่อสารให้เรามองในหลายๆ มุมมองเนาะแบบเหมือนกับมองความรักหรือว่ามองสิ่งที่คนคนหนึ่งเป็นอะในหลายๆ มุมมอง เอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็อย่าตัดสินเขาในมุมมองเดียวที่เราเป็นอะคือเพราะว่าเรื่องนี้มันสะท้อนถึงความรักที่เป็นหลายรูปแบบ ทั้งพ่อรักลูก พี่รักน้อง เพื่อนคู่รักคนรัก แต่ละมุมมองผมรู้สึกว่ามันไม่มีใครผิดเลยที่แบบกระทำสิ่งนั้นออกมาเขาก็ทำด้วยความรักและความเข้าใจที่เขาเป็นแบบนั้น ทุกตัวละครสามารถเข้าใจได้หมดจริงๆ ถ้าเรามองในมุมของเขาผมรู้สึกว่ามันก็เลยสะท้อนสังคมในสมัยนี้เหมือนกันเนาะที่อย่าเพิ่งจะตัดสินใครหรือว่า อย่าเพิ่งที่จะไปว่าเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนั้น แล้วก็เรื่องความรักในเพศเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วผมรู้สึกว่าสะท้อนให้คนเราเนี่ยยอมรับแล้วก็รับฟังกันมากขึ้น ผมคิดว่าสิ่งที่ผมมองเห็นกับละครเรื่องนี้เนาะสลักรักในแสงจันทร์ผมคิดว่ามันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพทางความรัก ซึ่งผมก็คิดว่าละครเรื่องนี้มันมีหลายๆอย่างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมไทยหรือสังคมโลกใบนี้ก็ตามมันสอดแทรกอยู่เยอะมากๆหรืออย่างเช่นการแต่งงานที่ไม่ได้แต่งงานเพื่อความรักแต่มันคือการแต่งงานเพื่อธุรกิจถูกไหมมันคือการ ซึ่งมันก็ โยย้าย มีจริงๆ ทรัพย์สินใช่ซึ่งสมัยก่อนเรามีการคุมถุงชนนะครับหลายๆคนก็อาจจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้นแล้วเห็นมุมมองที่มันแตกต่างออกไปแล้วเข้าใจกับมันมากขึ้นผู้ใหญ่หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจเด็กเจนใหม่ๆพอดูเรื่องนี้ก็อาจจะเฮ้ยหันกลับมามองอย่างที่เพอร์พูดเลยหันว่ามองลูกๆของเราบ้างว่าเฮ้ยเขามีความชอบแบบนี้เขามีความรักแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สวยงามด้วยมันไม่ผิดเลยที่เขาจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องเสรีภาพหรือว่าสิทธิต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ละครเรื่องนี้เป็นตัวแทนของการต่อสู้เพื่อความรักฝากสลักรักในแสงจันทร์ด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับอินเตอร์แฟนนะครับสามารถรับชมละครนะครับผ่านทางกากาอุลาล่าแอปพลิเคชันนะครับหวังว่าทุกๆคนจะ enjoy กับละครของเราแล้วก็มีความสุขที่ได้รับชม หรือว่าใครที่ไม่ได้ดูสดก็สามารถดูย้อนหลังได้ในแอปวันดีครับผม